วิธีการสร้างเซตของแทร็กที่เรามีอยู่สมมุติเราอัดข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ในเวลาต่างๆกันเราสามารถมารวมกันเป็นเซตได้โดยวิธีนี้ก็คือหลายแทร็กที่อยู่มันอยู่ตรงนี้นะครับตามที่เห็นคลิกไปที่เซตจากนั้น create your first set สร้างเซตแรกแล้วก็สร้างอาจจะ10222เลขประจำตัวสมมุติเป็นของคุณแล้วก็ add existing tracks ก็คืออันนี้คือมีอยู่แล้ว new ก็คืออัน new สงสัยอัดใหม่มั้งแต่นี้อันที่มีอยู่แล้วนะแนะนำให้ทำแบบนี้อันที่มีอยู่แล้วเลยแล้วเวลาเลือกเนี่ยลิสต์ตามที่เราคลิกเนี่ยก็คือตามลักษณะหลังไปหน้าเห็นไหมเราอยากให้เพลงนี้เป็นเพลงที่1เพลงนี้เป็นเพลงที่2ที่3ที่4แล้วคลิก4 3 2 1นึกออกไหมครับ4 3 2 1มันก็จะไปเรียงกัน1 2 3 4แบบนี้แล้วก็คลิกโอเคจากนั้นน่าจะข้างล่างก็10222ตั้งชื่อเหมือนกันละกันหรืออาจจะไปรีเนมที่หลังก็ได้ช่างมันแล้วคลิกเซฟจากนั้นคุณก็ได้แล้วแทร็กเพลงที่เริ่มตั้งแต่เพลง010203004เวลาเล่นไปมันก็รันนะครับผมคลิก2มือจะเล่นที่อันที่2นะครับเช่นนี่เพลงที่2ฮะหวังว่าคงจะเข้าใจนะครับ